13 มีนาคม 2557พายุเข้าเชียงรายลูกเห็บตกลูกเห็บตกอ่ะลูกเห็บตกด้วยลูกเห็บลงนะลูกเห็บลงเยอะเลยเป็นไงดาราบอกแล้วห้ามไปไหนวันนี้อันตรายป้ายล้มหมดเลยป้ายล้มป้ายตรงข้ามล้มลูกเห็บลงลูกเห็บตกเสียงลูกเห็บลงสนุกไหมครับสนุกไหมครับไม่สนุกเลยอย่างนี้อันตราย
ไงอันตรายเข้ามาอันตรายแล้วเป็นลมเยอะเลยนี่อันตรายนะลูกเห็บไปแล้วเนี่ยลมเริ่มมาแล้วลูกเห็บลงเสร็จลมเริ่มมาแล้วช่างจ่ายยังไงอ่ะลมแรงมากเลยรีบเข้าไปข้างในบ้านพอแล้วเข้าไปข้างในบ้านพอแล้วป่ะดูเรื่องมันลมแรงมากเห็นไหมลูกเห็บตกเสร็จแล้วลมมาเลยลมแรงมากอันตรายมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวบันทึกใหม่เนาะถึงไหนแล้ว